อยากรู้มันต้องลองครับของแบบนี้นะมุดเลนปุ๊บดาร์คคอเป็นล้านครับผมโอ้โหสวัสดีครับผมจากเอซีฟอร์ไลท์วันนี้นะฮะเราจะพามาดูตัวมีดแจ็คออฟไนท์ซึ่งเป็นอาวุธใหม่ของ Shadow Chaser สาย Fatal Menace นั่นเองนะฮะซึ่งอาวุธเองก็สามารถดรอปแล้วก็แอนชานได้จากตัวของ Adda Biolab ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามานั่นเองในส่วนของไอเทมนั้นนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะแรงเลยนะตัวไอเทมเนี่ยถ้าเทียบกับตัวพาเทนแล้วนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอันที่ผมได้มานี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับผมโอเคงั้นเรามาดูสิ่งแรกเลยนะฮะตัวอาวุธเนี่ยมันมี ATK ตั้งต้นของอาวุธเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างนะฮะตัวพาเทนเนี่ยมี ATK ตั้งต้นที่205นะครับแล้วก็ใส่ได้เลเวล150นะในขณะที่ตัวแจ k อ f ไนท์เนี่ยใส่ได้เลเวล170เลยแต่ ATK ตั้งต้นอยู่แค่185นะครับเบากว่านิดนึงฝั่งความสามารถนะครับตัวของพาเทนเนี่ยให้ ATK 15 หน่วยทุก2ตีบวกนะแล้วก็ APD 2%ทุก3ตีบวกอัปเกรดถึงบวก7ได้ฟัตเท่าแรงขึ้น 25%ถ้าหากตีบวก9ได้ ACD 7%นะครับผมลด HP แล้วก็ตีบวก14ได้ตีใกล้ 10% แล้วก็ ACD 7%เป็น 14% นะในขณะที่ตัวแจ k อ f ไนท์เนี่ยทุก1ตีบวกนะครับได้ ATK 4 หน่วยก็น้อยกว่าตัวฟาทาลิสถึงครึ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าตีบวก9นะครับได้ฟาเท่า 30%ถ้าตีบวก11ลด SP แค่นั้นเองนะแต่มันแรงที่อันนี้ครับผมเกอร์ตี้เมอร์เมอรี่นะฮะถ้าหากเกอร์ตี้เมอร์เมอรี่นั้นอยู่กับตัวแจ k อ f ไนท์เนี่ยทุก3ตีบวกนะครับจะได้ตัวของแบ็กสแตป 10% แล้วก็ฟาเท่า 5% นะฮะเราบวก11เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น3ทบใช่ไหมอีก 15%สรุปมีดเล่มนี้นะครับฟาเท่าเมเนสแรงขึ้น 45%เยอะกว่าตัวพาเทน 20% แต่ว่าขาดตีใกล้เข้าไปนะฮะขาดตีใกล้ขาด ACD แล้วก็ตัวของมีดเอ็ดด้านี้สามารถที่จะออฟพวก Fighting Spirit เพิ่มได้นะฮะว่ากันตามไอเทมนะครับก็ต้องบอกได้ว่าเหมือนว่า Jack of Knight จะแรงกว่าเล็กน้อยนะเพราะว่าตัว Jack of Knight เนี่ยมันมีตัวสกิล Fatal มากกว่า 20%ในขณะที่ตัว Fatalis น้อยกว่าแค่ตัวของสกิลแต่ว่ามันได้ตัวตีใกล้ขึ้นมา 10% นะครับแต่ ATK ของ Fatal เยอะกว่านะครับอันนี้ผมให้ดูว่าตัวละครที่ผมใช้ทดสอบเนี่ยในตอนนี้เนี่ยผมมีไซส์ดาเมจอยู่ที่สตรองนะครับก็คือ King Smith Strong นั่นเองแล้วก็โลเมเนสนะครับก็รวมแล้ว 35% ก็คือผมมีไซส์ดาเมจอยู่ 35% นั่นเองนะไม่ได้แบบไม่มีเลยนะฮะทำไมถึงชี้อันนี้เพราะว่าตัวอาวุธเนี่ยยังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับก็จะขาดเรื่องไซส์ดาเมจจากคอร์รัปวันเดอร์ใช่ไหมซึ่งฟาทาลิสของผมเนี่ยมันใส่แล้วนะครับ2ใบก็ 60% นะก็คือถ้าใส่ตัวฟาทาลิสเนี่ยเราใช้ไซด์ดาเมจอยู่ที่ 95% นะฮะลองกันแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราจะตีไข่นี่แหละนะตีไข่โดยการเปลี่ยนแค่อาวุธนะครับผมต้องบอกไปก่อน ACD ในตัวตอนนี้มัน 81% นะฮะแล้วก็เปิด Maximize ไว้เพราะฉะนั้นตัวดาเมจนี้ก็จะแกว่งน้อยหน่อยนะครับแกว่งน้อยหน่อยนึงอันนี้คือฟาทาลิสใส่การ์ดนะครับก็ประมาณ 401,402,000นะครับ401,402,000นั่นเองประมาณนี้นะครับผมถ้าเราเปลี่ยนเป็นแจ็คออฟไนท์ไม่ได้ใส่การ์ดนะครับอย่างที่บอกไปนะก็คือจะขาดทุนไซส์ดาเมจไป 60%ประมาณ 301,000 302,000แถวนั้นนะฮะก็คือแพ้100,000แต่100,000ที่ไม่มีไซส์ 60% นะฮะอันนี้ก็คำนวณในใจแล้วถ้าหากว่าใส่กับตัวของก็น่าจะแรงกว่าหลายหมื่นอยู่นะหลายหมื่นดาเมจประมาณสัก 3-4 หมื่นดาเมจอยู่นะก็เรียกได้ว่าแจ็คออฟไนท์แรงกว่าแบบมีนัยยะอยู่นะก็ระดับหนึ่งก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปของแจ็คออฟไนท์เนี่ยก็คือ ACD นะครับบอกไว้ก่อนว่าตัวละครผมเนี่ย ACD ล้นอยู่ก็คือล้นอยู่ที่ประมาณสัก 81% นะครับซึ่งตัวของ Fatal Menace ตอนนี้เนี่ยเขาเล่นกันประมาณที่70กว่าเปอร์เซ็นต์72%เท่านั้นนะฮะก็ล้นอยู่ในทีนี้ผมเอามาลองฟันดูเนี่ยตัว ACD ของผมที่ 81% เนี่ยรัวประมาณนี้ก็คือรัวแบบแทบจะไม่เห็นเลขดาเมจที่2ก็คือตัวของดาเมจมันจะเด้ง2ชุดใช่ไหมมันจะเด้งชุดแรกแล้วก็เด้งครั้งที่2เนี่ยเลขมันแทบมันจะเด้งครั้งที่2ให้เห็นนะในขณะที่พอเปลี่ยนเป็นตัวแจ็คไนท์เนี่ยมันก็เหมือนกันครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นเหมือนกันแสดงว่าความเร็วต่อวิเนี่ยก็น่าจะใกล้ๆกัน
นะฮะแต่มันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงที่ว่าถ้าหากว่าเรามี ACD น้อยหน่อยครับผมมีน้อยลงหน่อยนึงแบบไม่ได้เป็น 70% ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว 80% อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วไปใส่ตัวของ Jack of Knights ดาเมจเราน่าจะเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าความรัวน่าจะน้อยลงถ้า ACD ไม่ถึง 70% นะครับผมลองดูเห็นไหมเราเห็นดาเมจเลขที่2ใช่ไหมอันนี้คือเราเห็นดาเมจเลขที่2เรื่อยๆใช่ไหมลองกลับไปตัวฟาทาลิสดูปุ๊บแทบจะไม่เห็นดาเมจ2เลยเห็นไหมก็คือถ้าเรา ACD ไปได้ล้นเนี่ยแจ็คออฟไนท์ก็ยังทำ DPS น้อยกว่านะครับเพราะว่าความรัวมันต่างกันโอเคมาเรามาใส่เต็มดูดาร์คคอร์นะครับไม่ใส่การ์ดฟาดเป็นล้านนะฮะเอาเรื่องโอ้โห DPS ราวๆ5 ล้านนะครับผม5 ล้านนี่คือแบบไม่ชนะท่าเลยนะเดี๋ยวเราดูของฝั่งฟาทาลิสใส่การ์ดแล้วนะฮะโอเคก็คือ 1.4 ล้าน 1.4 ล้าน DPS ก็ราวๆ7 ล้านนะครับผมแบบไม่ชนะธาตุก็นั่นแหละต่างกันที่การ์ดนะฮะตัวของฟาทาลิสถ้าใส่การ์ดแล้วก็น่าจะมี DPS ที่ประมาณ7 ล้าน 5 7 ล้าน 6 ขึ้นไปนะฮะก็น่าจะแรงกว่านะแต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวอาวุธนี้เป็นพาร์ทหนึ่งของคอมโบสำคัญนะฮะซึ่งคอมโบสำคัญนั่นก็คือตัวของหมวกโกสต์คราวนั่นเองนะฮะขอบคุณภาพจากตัว Divine Price ด้วยนะฮะหมวกโกสต์เนี่ยนะมันได้ ATK เยอะมากๆนะครับทุก2ตีบวกนะ20หน่วยนะแล้วก็ได้ APD 10%ตอนบวก7บวกได้ ATK อีก 15% นะครับบวก11ได้ตัวของทุกไซส์แรงขึ้น 10% นะแต่ว่าถ้าใส่กับตัว Jack of Knights เนี่ยได้ ACD 10% นะครับผมก็คือเทียบกับฟาทาลิสก็คือต่างแค่ 4% แล้วใช่ไหมนิดเดียวเองนะแล้วก็ตัวของฟาทอมเนสแรงขึ้น 10% ทุกๆ1ตีบวกนะฮะหมายความว่าตัวของฟาทอมเนสเนี่ยก็จะได้ขึ้นมาถึง 110% เลยนะถ้าใช้แจ็คออฟไนท์บวก11นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้ามีดนี้เนี่ยจะแรงกว่าฟาทาลิสมากๆถ้าหากบวกโกดเข้ามาแล้วนะถ้างั้นฟาทาลิสแพ้กันเหรอครับจริงๆก็ไม่เชิงนะเพราะว่าตัวของ Temporal Circuit เนี่ยที่จะเข้ามากับตัว Ogras Hem Challenge Mode เนี่ยจะมาปลายปีนี้นะแล้วตัวหมวกเนี่ยมันได้ ATK 15 หน่วยนะครับน้อยกว่าตัวของโค้ด5 หน่วยทุก2ตีบวกนะครับได้ PT 2% นะครับแล้วก็ได้ตัว Fatal Menace 30% ทุก3ตีบวกหมายความว่าถ้าตีบวก12ได้นะครับมันจะแรงเท่าๆกับตัวของโค้ดนั่นแหละแต่ถ้าตีบวก11ตีบวก9นะฮะมันจะเบากว่าอยู่ประมาณ 20% นะฮะได้ DK 2% ทุก4ตีบวกนะครับผมก็คือน้อยกว่าแน่ๆวันละ 15% ใช่ไหมได้ดีเลย์ 5% นะครับไม่ต้องสนใจเงื่อนไขอันนี้ถือว่าดีนะโอเคถ้างั้นคำถามคือว่าเฮ้ยมันก็ฟังดูเบากว่าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วว่าไม่ใช่ครับไอตัว Temporal Circuit เนี่ยนะมันสามารถ Enchant ต่อได้ครับผมซึ่งหนึ่งใน Enchant ที่น่าสนใจที่สุดก็คือตัวของ Tenacity นะครับผมทุกๆ1เลเวลนะฮะได้ตีใกล้ 4% แล้วก็ Perfect Hit 1% นะฮะใช่ครับถ้าหากว่าเราสามารถทำ Tenacity Level 5 ได้เนี่ยตอนนี้ Shadow Chaser FM สามารถจะใส่ของให้มันมี Perfect Hit 100% ได้แล้วนะฮะก็คือไม่ว่าบอสจะ EG Up หรืออะไรก็ตามตีโดนแน่นอนนะฮะแล้วก็แรงด้วยเพราะตีใกล้ได้ตัวคูณเครื่องมาเพิ่มนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นถามว่า Jack of Knights กับตัว Fatalis ต่างกันไหมถ้ามองเรื่อง Temporal Circuit เนี่ยนะจะใช้อันไหนก็ได้ครับถ้า ACD เหลือ Jack of Knights จะแรงกว่าเล็กน้อยนะแต่ถ้ามองกลับกันถ้าใช้ตัว Fatalis นะครับผมมันก็สามารถอัปเกรดขั้นต่อไปได้ในอนาคตนะแล้วก็แรงต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับใครก็ตามนะฮะยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับโอเคครับผมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ